ก็ไม่เหนื่อยเลยครับผมเพราะว่าคือแบบงานนี้มันสนุกมากๆเลยครับผมเราได้ทำความสะอาดวิไลสะอาดขึ้นแล้วก็ปราศจากขยะครับทำให้แขกที่มาเนี่ยรู้สึกภูมิใจกับวิไลของเราครับแล้วก็นอกจากนี้เรายังได้ช่วยเหลือสังคมไม่ว่าจะเป็นทางของสวนวัดอภวันการเก็บกวาดรอบๆถนนครับที่ทำให้ชุมชนดูสะอาดขึ้นครับทำให้สถานที่น่าอยู่ขึ้นแล้วครับผม